ก่ทำไมต้องออร์แกนิกแล้วไก่ออร์แกนิกเกี่ยวกับชีวิตพวกเรายังไงที่นี่คือฟาร์มไก่ออร์แกนิกที่เชฟดังระดับโลกต้องสั่งจากที่นี่ครับผมแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มกับกรีนเดย์1 วันกินกรีนกับพี่ก้องครับโดยพื้นฐานไก่ตะเภาทองเนี่ยต้องเลี้ยงนานถึง4 เดือนซึ่งถ้าเทียบกับที่บริโภคในตลาดทั่วไปไก่ทั่วนี้เลี้ยงกันแค่ไม่ถึง40 วันเกียนกินไก่ออร์แกนิกมันช่วยโลกยังไงผมเชื่อว่าเรามีทางเลือกมากขึ้นในการที่จะเลือกกินอย่างมีความรับผิดชอบความแตกต่างระหว่างไก่ไข่อุตสาหกรรมกับไก่ไข่แบบออร์แกนิกแบบนี้เฮ้ยอันนี้เจ๋งมากเลยเครื่องนี้และตอนนี้ผมอยู่กับพี่อำนาจครับผมเจ้าของแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มสวัสดีครับพี่อำนาจครับพี่ก้องครับเราแหมหน้าคล้ายกันนะครับเนี่ยจะพามาดูไก่ครับแล้วทำไมถึงต้องมาเปิดที่นาข้าวเพราะว่านาข้าวเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแทนคุณฟาร์มเลยครับครับผมมันเป็นมายังไงครับผมก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราทำจริงๆเบสก็คือมาจากครอบครัวที่ทำนาเนาะคุณพ่อคุณแม่ทำนาครับแล้วเราก็อยากเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรแบบเดิมๆจากที่อาจจะยังไม่มีความปลอดภัยมีการใช้สารเคมีมาเป็นรูปแบบของการเลิกใช้สารเคมีเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วก็พอเราทำนาของเราเองแล้วเนี่ยเรามีการสีข้าวเองก็เกิดบายโปรดักต์จากการสีข้าวครับปลายข้าวรำแล้วก็แกลบอันนี้เป็นจุดตั้งต้นเลยที่เราเอามาใช้ในการทำอาหารสัตว์อาหารไก่ให้กับไก่ในฟาร์มนะครับแกลบก็เอามาเป็นวัสดุรองพื้นเก็บกับของเสียของมูลไก่แล้วก็เอากลับมาใส่แปลงนาคือเป็นที่ผลิตอาหารให้ไก่ถูกต้องที่นี่ทั้งผลิตอาหารให้ไก่แล้วก็ผลิตอาหารให้คนด้วยงั้นเดี๋ยวให้พี่อำนาจแนะนำหน่อยครับว่าแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มคืออะไรครับแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มนะครับเราเป็นฟาร์มไก่ออร์แกนิกนะครับที่ทำครบวงจรเอาง่ายๆนะครับก็คือตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเรื่องของอาหารสัตว์นะครับที่เป็นปัจจัยการผลิตไก่หรือว่าปศุสัตว์สูงที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของฟาร์มเลี้ยงนะครับฟาร์มเลี้ยงเรามี2ฟาร์มนะครับอยู่ที่นครปฐมกับกาญจนบุรีแล้วก็ปัจจุบันแทนคุณฟาร์มเราก็ไม่ได้ทำงานฟาร์มเดียวแล้วด้วยเรามีเครือข่ายเกษตรกรที่สนใจในรูปแบบการทำฟาร์มปศุสัตว์อินทรีย์แบบแทนคุณฟาร์มเนี่ยมารวมเครือข่ายตอนนี้น่าจะมากกว่า9 จังหวัดแล้วนะครับแล้วก็มากกว่า50 ครอบครัวนะครับทั้งในนครปฐมแล้วก็ใกล้เคียงนะครับเห็นเขาบอกว่ามีเชฟระดับดังๆระดับประเทศระดับโลกเลยก็เป็นลูกค้าของเราถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นเชฟร้านอาหารก็อย่างเช่นเชฟต้นร้านเลอดูนะครับที่เป็นเชฟมิชลินสตาร์มาหลายปีมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเชฟตามชุดาลีก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ฟาร์มนะครับเชฟมนเทพกมลศิลป์ของร้านทานโรงแรมสยามดีไซน์โฮเทลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นโรงแรมแล้วก็มีอย่างคุณหนิงซัวเทลโรงแรมซัวเทลเพลินจิตที่มีการใช้ทั้งไข่และไก่ของแทนคุณฟาร์มทั้งโรงแรมเลยและที่สำคัญก็คือลูกค้าบ้านอีกจำนวนครับผมเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันนะครับว่าทำไมไก่จากแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มถึงถูกเลือกเนาะให้ไปเสิร์ฟในร้านดังๆนะครับระดับโรงแรมระดับ5 ดาวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อำนาจเนี่ยมีวิธีการดูแลไก่ที่นี่ยังไงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าครับมาตรงนี้เห็นนาข้าวแล้วเห็นน้องเป็ดว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นด้วยยังไม่เห็นไก่เลยครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคไปดูไก่กันครับยังเดินไปไม่ถึง2 ก้าวเลยนะครับพี่อำนาจชี้ให้ดูแล้วครับอันนี้อะไรครับเนี่ยมีไข่มาอยู่ตรงใต้ต้นกล้วยอันนี้คือไข่เป็ดครับจริงๆเนี่ยเป็ดเขาจะไข่ช่วงเช้ามืดในร้าวนะครับคือตอนคืนเนี่ยเป็ดจะอยู่ในร้าวโรงเรือนซึ่งมีรังไข่มีอะไรนะครับแต่ว่าก็จะมีบางตัวที่แบบโอเคช่วงเช้ามืดเขาอาจจะยังไม่ปวดท้องเป๊ะไข่เขาเพิ่งมาไข่แบบช่วงเช้าที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีทีมงานมาช่วยแบบว่าเดินสแกนดูครับว่าตรงไหนเนี่ยมีไข่เป็ดหลุดร่วงออกมาต้องคอยเก็บเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีพวกนกกระปูดมาเจาะกินจริงๆแล้วการเลี้ยงเป็ดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับนาข้าวด้วยใช่ครับถูกต้องพี่อำนาจลองอธิบายคอนเซ็ปต์นี้คืออย่างที่บอกนะครับแทนคุณฟาร์มเนี่ยเรามีการทำงานร่วมกันระหว่างการปลูกพืชกับเลี้ยงสัตว์ครับเป็ดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่นอกจากเราได้ผลผลิตของเขาเป็นไข่เป็ดแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาเนี่ยช่วยเป็นผู้จัดการแปลงนาให้เราด้วยยังไงฮะจัดการพอเราดำนาข้าวเสร็จผ่านไปประมาณ15 วันนะครับรากข้าวเดินกับดินยึดดินแน่นแล้วเนี่ยข้าวตั้งตรงแล้วเนี่ยจะเห็นว่าระหว่างช่องว่างระหว่างนาข้าวกอข้าวเนี่ยเป็ดเขาจะไปตามช่องต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่หนึ่งก็คือไปย่ำหญ้าวัชพืชที่เราไม่ต้องการที่นอกเหนือจากต้นข้าวนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเป็นหญ้าที่ขึ้นที่หลังข้าวเนี่ยเขาจะมีต้นเล็กกว่านะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นข้าวปักดำต้นเขาจะโตสูงไปล่วงหน้าไปแล้วถ้ามีหญ้าใหม่ที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นหญ้าตัวเล็กๆซึ่งแน่นอนเป็ดเขาก็1อาจจะกินก็ได้แล้วก็อาจจะย่ำไปนะครับดังนั้นพูดง่ายๆคือเขาทำหน้าที่ช่วยกำจัดวัชพืชให้เรานะครับแล้วก็ใน
ช่วงที่เขาลงอยู่ในนานะครับเขาก็จะมีการถ่ายมูลลงไปด้วยเท่ากับว่าเขาเป็นการเติมปุ๋ยให้เขาด้วยให้ต้นข้าวนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ มันจะมีวัชพืชบางกลุ่มครับสามารถเติบโตได้ในน้ำการที่ปล่อยเป็ดลงไปเนี่ยเป็ดจะทำหน้าที่ไปกวนน้ำให้ขุ่นตลอดเวลานะครับพอน้ำขุ่นเนี่ยแสงไม่สามารถส่งถึงพื้นดินที่ใต้น้ำได้เมล็ดหญ้าที่สามารถขึ้นในน้ำพวกนั้นได้ก็จะไม่งอกนะครับกำจัดวัชพืชของข้าวไปเลยถูกต้องรวมถึงถ้าในระหว่างการปลูกมีหนอนมีแมลงเป็ดก็จะกินหนอนและแมลงเพื่อให้เป็ดก็เป็นผู้จัดการแปลงนาให้เราซึ่งตอนนี้ผู้จัดการกำลังโดนไล่นะผู้จัดการกำลังโดนไล่นะครับดีๆนะอย่าโดนหัวเป็ดตั้งแต่เดินเข้ามาในฟาร์มพี่อำนาจจะให้พวกเราเนี่ยนะครับทีมงานแล้วก็ผมด้วยเนี่ยเปลี่ยนรองเท้าครับแล้วก็จะเดินผ่านมันจะมีน้ำสีม่วงๆก็คือด่างทับทิมใช่ครับนั่นคือวิธีการปลอดเชื้อเขาเรียกว่าเป็นระบบ biosecurity ก็คือการป้องกันการนำพาเชื้อโรคที่อาจจะเป็นเชื้อที่มาก่อให้เกิดการระบาดแล้วก็การตายของเป็ดของไก่ในฟาร์มจากข้างนอกครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าฟาร์มอินทรีย์เนี่ยเราจะไม่ได้มีการใช้เรื่องของยาปฏิชีวนะแล้วก็วัคซีนเหมือนกับฟาร์มอุตสาหกรรมทั่วๆไปข้างนอกเนี่ยอาจจะมีเชื้อที่เป็นโรคระบาดสัตว์ปีกอยู่เยอะอะไรเงี้ยครับการเปลี่ยนรองเท้าก็คือการลดความเสี่ยงเพราะว่ารองเท้าเราไม่รู้ว่าจะไปเหยียบย่ำอะไรมาติดเชื้อโรคอะไรมาหรือเปล่าใช่ไหมครับใช่ก็เป็นการป้องกันเบื้องต้นเอาแวะตรงนี้อีกสักหน่อยครับผมยังไม่เจอไก่เลยครับยังไม่เจอไก่อีกแล้วเจอน้องหมูครับโอ้น่ารักมากเลยลูกตัวนี้จะเป็นหมูหลุมนะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับก็จะมี2ข้อหมูหลุมที่แทนคุณฟาร์มเราไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเนื้อเราเลี้ยงไว้ให้เขาทำหน้าที่ผลิตปุ๋ยเพื่อเอาไปปรับปรุงบำรุงดินนะครับแทนคุณฟาร์มเราให้ความสำคัญเรื่องดินครับเราเชื่อว่าดินเนี่ยเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของอาหารที่ดีไม่ว่าจะเป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงภายในฟาร์มหรือแม้กระทั่งอาหารสำหรับคนนะครับและอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแกลบที่ได้จากการสีข้าวนะครับตรงนี้เราเรียกว่าเป็นลักษณะการเลี้ยงแบบหมูหลุมก็คือตรงนี้จริงๆแล้วมันขุดเป็นหลุมลึกลงไปประมาณ1 เมตรแล้วเราก็เอาแกลบที่ได้จากการสีข้าวเนี่ยมาใส่ไว้ครับแกลบทำหน้าที่เป็นตัวดูดซับของเสียก็คือมูลกับฉี่หมูที่ถ่ายลงมาทำให้รูปแบบการเลี้ยงหมูแบบนี้เห็นไหมฮะมีกลิ่นไหมไม่มีกลิ่นไม่มีแล้วก็ไม่มีน้ำเสียเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องใช้น้ำในการฉีดล้างคอกเหมือนกับคอกหมูซีเมนต์ทั่วไปจริงเนี่ยไม่มีกลิ่นจริงดังนั้นในเรื่องของการใช้น้ำก็จะไม่มีนะครับแล้วก็เรื่องของกลิ่นตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดซับพอตรงนี้นะครับมีมูลหมูหลุมบวกกับแกลบเนี่ยเต็มแล้วเราก็จะขุดเอาไปใช้แล้วก็จะเอาแกลบใหม่มาใส่อันนี้เป็นรูปทรงปกติของเขาเหรอครับใช่ครับพันธุ์พื้นเมืองพวกนี้ถ้าเคยเห็นอย่างทางเหนือหมูพันธุ์เหมยซานพันธุ์หมูดำบางตัวนะครับหลังจะแอนแบบนี้หลังแอน ใช่ครับใช่ใครที่สงสัยเหมือนผมนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาว่าเมื่อไหร่จะเจอไก่ครับอันนี้ก็อีกข้อนึงอันนี้แม่ฝั่งนี้เป็นแม่แล้วก็เป็นสาวๆโอเคครับหอหญิงเหมือนกันครับเหมือนกันเครื่องผลิตปุ๋ยฮะครับเป็ดมีเยอะไหมครับที่นี่ครับคือต้องบอกก่อนว่าจำนวนเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่เลี้ยงด้วยเพราะว่าเราทำในส่วนของตัวมาตรฐานรับรองกับกรมปศุสัตว์ครับสำหรับที่นี่เนี่ยกับพื้นที่เลี้ยงสำหรับเป็ดแล้วเนี่ยเราสามารถเลี้ยงเป็ดได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ550ตัวครับโอ้นี่เข้าฉากกันเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ300ตัวเพราะว่าเรามีบางฝูงเนี่ยที่ปลดประจำการไปบ้างแล้วนะครับพื้นที่ก็มีความจำเป็นต่อสัดส่วนของเป็ดเหรอครับเพราะว่าข้อบังคับเหรอครับเป็นข้อบังคับข้อกำหนดของมาตรฐานที่เราทำเลยนะครับมันคือมาตรฐานของถูกต้อง Organic Farm ใช่ก็พื้นเขาจะแบ่งพื้นที่เป็น2ส่วนครับพื้นที่ในโรงเรือนหรือว่าพื้นที่อินดอร์กับพื้นที่นอกโรงเรือนหรือว่าเอาท์ดอร์นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสำหรับไก่เนี่ยพื้นที่ในโรงเรือนเนี่ย1 ตารางเมตรเลี้ยงได้ไม่เกิน5 ตัวแต่ถ้าเป็นระบบอุตสาหกรรมเขาเลี้ยงกัน10-15 ตัวเพื่อให้คือความหนาแน่นสูงกว่าแล้วก็สิ่งที่แตกต่างคือถ้าเป็นระบบปกติเนี่ยไม่มีพื้นที่ฟรีเรนจ์หรือว่าพื้นที่ปล่อยด้านนอกนะครับแต่ว่าการเลี้ยงแบบอินทรีย์เนี่ยต้องมีพื้นที่ด้านนอกนะครับไก่1 ตัวต้องใช้พื้นที่4 ตารางเมตรครับสำหรับไก่นะครับส่วนเป็ดเนี่ยเป็ด1 ตัวสำหรับพื้นที่ด้านนอกต้องใช้พื้นที่7 ตารางเมตรครับโอ้ครับอันนี้เป็นข้อกำหนดเลยใช่ครับในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับเราได้เห็นไก่แล้วคือต้องบอกก่อนครับไก่ตัวนี้เขาเป็นไก่ที่ค่อนข้างตื่นคนครับเพราะว่าเขาเป็นไก่พื้นบ้านเข
เขาจะมีความเป็นไก่ป่ามากกว่าดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ไว้วางใจมนุษย์ง่ายๆ เหรอครับ ใช่ ไม่ได้เชื่อง ใช่แต่ถ้าเป็นไก่ไข่จะเชื่องกว่านี้ครับ เห็นตรงนี้เขียนว่าเป็นพื้นที่ปล่อยไก่บ้าน ที่แทนคุณฟาร์มบางเลนนะครับมีไก่2อย่างก็คือไก่สำหรับผลิตไข่ก็คือไก่ไข่แล้วก็ไก่สำหรับผลิตเนื้อไก่สำหรับผลิตเนื้อที่แทนคุณฟาร์มตรงนี้นะครับบางเลนเนี่ยเราเลี้ยงเป็นตัวไก่บ้านตะเภาทองไก่บ้านก็คือไก่ที่เป็นไก่พื้นเมืองในพื้นถิ่นนั้นๆนะครับซึ่งแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคบ้านเราของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีความหลากหลายของพันธุกรรมพื้นบ้านแตกต่างกันไปตัวไก่บ้านตะเภาทองตัวนี้นะครับเป็นพื้นเมืองของนครปฐมนะครับที่ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนเนี่ยเขาไปเก็บรวบรวมมาจากชาวบ้านที่อยู่ในนครปฐมซึ่งมันกำลังจะสูญหายไปเขาไปเก็บรวบรวมมาเพิ่มจำนวนให้มีขนาดฝูงประชากรฝูงเพิ่มขึ้นเพื่อที่สามารถสร้างรุ่นลูกต่อๆไปได้นะครับซึ่งโดยพื้นฐานไก่ตะเภาทองเนี่ยเป็นพื้นเมืองต้องเลี้ยงนานถึง4 เดือนซึ่งถ้าเทียบกับไก่อุตสาหกรรมวันนี้ทั่วไปที่บริโภคในตลาดทั่วไปไก่ทั่วนี้เลี้ยงกันแค่ไม่ถึง40 วันก็สามารถถูกต้องครับจากลูกเจี๊ยบน้ำหนักแค่40 กรัมเป็นไก่น้ำหนัก 2.5 กิโลได้ภายใน40 วันกี่เท่าครับเนี่ยก็ลองคิดดูแล้วกันว่าทำไมมันถึงโตได้ไวขนาดนั้นแต่ผิดกับไก่พื้นเมืองพันธุกรรมพื้นเมืองต้องใช้เวลาจากลูกเจี๊ยบวันแรก40 กรัมเหมือนกันเนี่ยเป็นไก่อายุ4 เดือนแค่น้ำหนักแค่ 1.5 กิโลเท่านั้นเองนะครับยังไม่เท่า40 วันเลยถูกต้องสิ่งที่เราได้จากตัวพันธุกรรมพื้นถิ่นนั่นก็คือความแข็งแรงความต้านทานโรคนะครับความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมการเลี้ยงปล่อยแบบนี้ได้นะครับอันนี้คือพันธุกรรมท้องถิ่นที่เขาให้กับเราได้มาคราวนี้เรามาลงดีเทลทำความรู้จักกับไก่ออร์แกนิกกันมากขึ้นคำถามเบสิกง่ายๆนะครับพี่อำนาจไก่ออร์แกนิกคืออะไรแตกต่างจากไก่ในระบบอุตสาหกรรมไก่เนื้อยังไง2 เรื่องหลักๆเลยนะครับที่แตกต่างกับระบบทั่วไปนะครับก็คือ1เรื่องของพื้นที่การเลี้ยง2ก็คือต้องมีพื้นที่ตามข้อกำหนดอย่างเช่นมีพื้นที่ข้างในแล้วต้องมีพื้นที่ปล่อยด้วยพื้นที่ปล่อยให้เขาได้แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติได้ใช้ชีวิตอิสระได้กินอาหารตามธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของอาหารการกินอาหารที่เราเอามาผสมให้เขาเนี่ยนอกจากอาหารเสริมเมื่อที่เป็นหน่อที่ให้ไปเมื่อกี้ก็จะมีอาหารหลักพวกนี้ก็จะเกิดจากการเอาบายโปรดักต์ทางเกษตรอินทรีย์อย่างเช่นปลายข้าวรำข้าวอินทรีย์ที่ว่ามาหรือแม้กระทั่งเราทำงานร่วมกับวันนี้เราทำงานกับประมงพื้นบ้านที่เขามีบายโปรดักต์จากการทำประมงอย่างเช่นชาวประมงที่เพชรบุรีครับทำปูนึ่งแกะเนื้อปูไปขายมีเปลือกปูเอาเปลือกปูเก็บมาเพื่อเอามาทำเป็นแหล่งแคลเซียมแหล่งโปรตีนให้กับตัวอาหารไก่เมื่อก่อนนี้เปลือกปูพวกนี้ถูกทิ้งเกิดเป็นเวสวันนี้เรา turn waste to core value ร่วมกันเพื่อให้คือแหล่งอาหารของไก่ที่เลี้ยงในระบบอินทรีย์จะต้องรู้แหล่งที่มาที่ไปทุกตัวและต้องมาจากระบบการผลิตที่เป็นสิ่งมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์อย่างน้อย 80% ในสูตรครับอันนี้สำคัญเลยนะครับเป็นการขีดเส้นใต้แล้วก็ไฮไลท์สรุปโดยกระชับเลยก็คือว่าไก่ออร์แกนิกเนี่ยไม่ใช่แค่เราไม่ใช้สารเคมีในการฉีดเร่งแล้วก็แค่เลี้ยงปล่อยอะไรแบบนั้นก็ไม่ใช่แค่นั้นเขาดูไปถึงอาหารที่ไก่กินด้วยว่าออร์แกนิกหรือเปล่าปลอดสารเคมีจริงๆหรือเปล่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หยุดแค่นี้มันส่งผลเชื่อมโยงไปถึงแหล่งต้นทางถูกต้องครับเช่นปลูกยังไงอาหารเหล่านั้นปลูกยังไงหรือว่ามีการใช้สารเคมีไหมหรือมีการเผาหรือเปล่าอันนี้ให้พี่อำนาจขยายความหน่อยว่าการกินไก่ออร์แกนิกมันช่วยโลกยังไงจริงๆเราเคยมีคอนเซปต์นะครับเราทำกับโปรเจกต์ที่น่านนะครับชื่อว่าโครงการไก่ไร้ฝุ่นมันเกี่ยวกันยังไงไก่กับฝุ่นคือต้องบอกก่อนว่าในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ทั่วไปเนี่ยวันนี้มีการปลูกข้าวโพดจำนวนมากเพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบแหล่งพลังงานสำหรับอาหารไก่เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับวัตถุดิบตัวอื่นนะครับในการเอามาทำเป็นอาหารสัตว์ปีกที่สำคัญคือข้าวโพดเนี่ยปลูกง่ายราคาถูกแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการหนึ่งเนี่ยที่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือหลังจากที่เขาหักข้าวโพดเอาเม็ดข้าวโพดมาสีแล้วเนี่ยขายแล้วเนี่ยมันจะยังคงเหลือต้นข้าวโพดอยู่นะครับแล้วก็โดยพื้นที่ปลูกอย่างที่บอกว่าส่วนมากมันเป็นพื้นที่ลาดเขาบนหุบเขาดังนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถเอารถไถไปทำงานไปไถกลับไถกลบได้วิธีการจัดการของคนปลูกต้นทางที่เขามักทำกันก็คือการเผาเพื่อเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกในรุ่นถัดไปนะครับแน่นอนว่ามันก็เลยทำให้เกิดปัญหาฝุ่นหมอกควันตามขึ้นมา PM 2.5 ถูกต้องวันนี้เราอาจจะเห็นว่าโอเคการปลูกในประเทศไทยสำหรับข้าวโพดอาจจะลดน้อยถอยลงไปแล้วแต่มันกลับไปเพิ่มในพื้นที่ใกล้ๆบ้านเราแทนอย่างเช่นพม่าลาวถูกต้องสุดท้ายแล้วด้วยความระยะทางไม่ได้ห่างไกลกันมากครับผม
พื้นที่ประชากรคนภาคเหนือเราก็ยังได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่สุดท้ายคือกลับมาที่การกินของเรานี่แหละการกินของเราเลยใช่วันนี้การกินของเราเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงๆครับครับผมผู้บริโภคทุกคนมีอำนาจอยู่ในมือถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเราเป็นคนตัวเล็กๆตัวเดียวแต่แน่นอนว่าคนตัวเล็กๆคนเดียวนี่นะฮะมารวมกันหลายๆคนมันก็จะเป็นกำลังกลุ่มก้อนที่ยิ่งใหญ่มหาศาลสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเพราะทุกอย่างที่ว่ามาสุดท้ายมันคือจบที่การกินเพื่อคือการกินของเราวันนี้มันสร้างปัญหาเกิดขึ้นแต่วันนี้ผมเชื่อว่าเรามีทางเลือกมากขึ้นในการที่จะเลือกกินอย่างมีความรับผิดชอบครับผมหรือว่าเลือกกินอย่างการสร้างผลกระทบที่มันเกิดปัญหาให้น้อยที่สุดเข้ามาในอีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้จะเป็นโซนไก่ไข่เพื่อผลิตไข่ไก่แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นฟาร์มที่แบบเลี้ยงออกเป็นรุ่นๆนะครับแล้วก็ที่แทนคุณฟาร์มบางเลนเนี่ยจำนวนเล้าไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับฟาร์มเมืองการก็เลยช่วงนี้ก็เลยจะไม่มีไก่ที่เป็นตัวเต็มวัยที่ให้ไข่แต่ว่าจะอยู่ในระยะลูกไก่เพราะว่าแทนคุณฟาร์มเราจะเลี้ยงแต่ลูกไก่ขึ้นมาเป็นแม่ไก่สาวเพื่อที่จะให้ไข่เองซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนอันนี้คือไก่ไข่เป็นไก่เพื่อผลิตไข่ครับแต่ว่าอันนี้ยังเป็นลูกไก่อยู่นะครับเพิ่งได้ประมาณ7วันหรือว่า1สัปดาห์ความแตกต่างระหว่างไก่ไข่อุตสาหกรรมกับไก่ไข่แบบออร์แกนิกแบบนี้อย่างที่ผมเคยเห็นในภาพคือไก่แบบนี้เขาจะมีคอกใช่ครับเรียกว่าเป็นกรงตับเป็นการเลี้ยงแบบยืนกรงตับหรือว่าขังกรงตับซึ่งกรงก็จะมีหลากหลายแบบอย่างเช่นขังเดี่ยวขังรวมไม่ใช่นักโทษนะแต่ว่าเป็นการเหมือนกับว่าไก่เขาถูกจำกัดพื้นที่การเลี้ยงแล้วกันเนาะทำให้แบบเขามีพื้นที่การเลี้ยงจำกัดหนึ่งในเหตุผลคือเขาต้องการใช้พื้นที่ต่อตารางเมตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้เรื่องของแน่นอนครับไก่พอเขาถูกจำกัดพื้นที่เนี่ยจะมีสเตรสเกิดขึ้นไก่พอมีสเตรสครับแน่นอนว่าเขาก็มีโอกาสที่จะป่วยง่ายนะครับการป้องกันไม่ให้ไก่ป่วยในระบบปกติทั่วไปก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะต้องใช้วัคซีนดังนั้นในรูปแบบการเลี้ยงแบบทั่วไปการเลี้ยงไก่ไข่แบบกรงตับเนี่ยเขาก็จะมีการทำวัคซีนอย่างหนาแน่นเยอะมากแน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่ยาปฏิชีวนะสารเคมีต่างๆจะไปตกค้างในผลผลิตไม่ว่าจะเป็นไข่ก็ตามเนื้อก็ตามนะครับแน่นอนครับว่าถ้าผู้บริโภครับเข้ามาบริโภคก็ได้รับไปเต็มๆเพราะถ้าเราหันมาบริโภคผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอย่างเช่นยกตัวอย่างไก่ออร์แกนิกไข่ออร์แกนิกแบบนี้1คือเราได้รับความปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องพวกนั้นไปจากยาปฏิชีวนะอะไรต่างๆถูกต้องครับรสชาติล่ะครับรสชาติก็จากที่เราฟังฟีดแบ็กถ้าเทียบกับตัวที่เป็นแบบอุตสาหกรรมเลยนะครับด้วยระยะเวลาการเลี้ยงที่ใช้ระยะเวลานานกว่าการที่สัตว์เขาค่อยๆโตเนี่ยครับเขาทำให้มัดใยกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมีขนาดเส้นเล็กกว่าครับยกตัวอย่างเช่นทำไมอกไก่เขาแห้งจังถ้าลอกหนังออกนะจะเห็นว่าจะมีเส้นขาวๆพาดบนเนื้ออันนี้คือจุดที่เนื้อตายด้วยการที่มัดใยกล้ามเนื้อมันพัฒนาเร็วมากๆทำให้เหมือนกับว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงไม่ทันแล้วก็เกิดเป็นเนื้อตายในขณะที่มัดใยกล้ามเนื้อของไก่ที่เลี้ยงแบบโตช้าเนี่ยจะไม่มีลักษณะแบบนั้นก็เลยทำให้ texture และรสชาติแตกต่างกันนะครับก็จะมีเป็นรูปแบบหนึ่งไก่ออร์แกนิกก็เลยจะมีอกไก่ที่มีความชุ่มชื้นนะครับถูกต้องใครที่แบบว่าชอบทานอกไก่ผมเนี่ยจะมีความทุกข์ทรมานมากในการกินอกไก่เรารู้สึกว่ามันแห้งเพราะมันเป็นโปรตีนที่แบบโอเคราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็ลีนไขมันน้อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยการที่อกไก่อย่างที่บอกครับว่าถ้าเป็นแบบทั่วไปมันก็จะแห้งเพราะเหตุผลแบบนี้นะครับก็ได้ทั้งเรื่องรสชาติด้วยได้ทั้งเรื่องสุขภาพถูกต้องครับปลอดภัยด้วยนะครับและตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องคัดไข่นะครับใช่ครับไข่ที่เก็บออกมาเนี่ยมันจะมีคละไซส์หลายเบอร์แล้วก็มาทำการคัดแยกด้วยเครื่องนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักครับไข่แต่ละเบอร์ที่เห็นเลขอยู่เนี่ย0 1 2 3 4 5ก็คือน้ำหนักช่วงห่างกัน5 กรัมที่เราอาจจะไปตลาดก็ไข่แพงนี้เบอร์0แพงนี้เบอร์1ใช่ก็คือตามไซส์นี่คือตามนั้นเลยเขาไม่ได้คัดเป็นขนาดแล้วเขาคัดเป็นน้ำหนักนะใช่ครับก็เป็นขนาดน้ำหนักแต่ละไซส์อย่างเช่นเบอร์6เนี่ยคือน้ำหนักต่ำกว่า45 กรัมลงไปเบอร์6นี่เล็กใช่เล็กจิ๋วมากเลยส่วนมากเกิดในไข่ไก่สาวแม่ไก่เพิ่งเริ่มไข่พอเป็นเบอร์5ปุ๊บจะขยับเพิ่มขึ้นมา5 กรัมดังนั้นเบอร์4จะเป็น51-55 กรัมก็คือจะใหญ่ขึ้นมาอีก5 กรัมนะครับเบอร์3ก็จะเป็น56-60 กรัมเบอร์2ก็จะเป็น61 กรัมถึง65 กรัมนะครับแล้วก็เบอร์1ก็คือ66 กรัมถึง70 กรัมเบอร์0ก็คือ70 กรัมขึ้นไปซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยไข่ไก่ที่เลี้ยงในระบบอินทรีย์ก็จะอยู่ไซส์เบอร์กลางๆครับจะอยู่ประมาณเบอร์3เบอร์4เบอร์2นะครับเบอร์1เนี่ยจะมีก็ต่อเมื่อแม่ไก่เริ่มอายุเยอะแล้วนะครับเฮ้ยอันนี้เจ๋งมากเลยเครื่องนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะว่าผมเคยสงสัยว่าเวลาเขาวัดไข่ไก่วัดไซส์ไข่ไก่อะเบอร์0เบอร์1เบอร์2อะใครมันนั่งเอาแบบไม้บรรทัดมาวัดวะวันนี้มาเห็นแล้วครับชั่งน้ำหนักวันนี้มาเห็นแล้วว่ามันมีเครื่องวัดอย่างนี้นะฮะก็คือเขาก็จะไหลไปตามอัตโนมัติอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็ในแต่ละเบอร์ ใช่จะมีตุ้มน้ำหนัก ตุ้มน้ำหนัก ครับพอน้ำหนักเขาถึงเขาก็จะปึ๊กตกลงมาแบบนั้นเห็นไหมครับ อย่างอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยคือเบอร์ 2 ใช่ ก็จะไหล ครับ มา ใช่ ใช้การชั่งน้ำหนักเอาน้องหนอน BSF นะครับผม ตัว BSF เนี่ยก็เป็นหนอนแมลงวันลาย ก็ตัวนี้มันเป็นหนอนแมลงที่สามารถย่อยเศษอาหารอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับเราเอาทำหน้าที่เป็นเครื่องย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเอาง่ายๆภาพรวมๆแล้วกันแมลงวันตัวนี้จริงๆมีในธรรมชาตินะครับถ้าเราเคยเจอหรือว่าคนที่เคยทำน้ำหมักชีวภาพต่างๆ ก็จะมีไปเกาะตามถังเพราะว่าแมลงพวกนี้เขาจะกินแค่น้ำหวานหรือว่าละอองน้ำที่เกิดจากธรรมชาติเขาไม่ได้ไปกินสิ่งปฏิกูลตอมอะไรพวกนั้นเขาจะกินแค่น้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะครับแล้วก็น้ำละอองจากธรรมชาติอย่างในโรงเรือนเลี้ยงเดี๋ยวถ้าได้ไปดูเนี่ยเราก็ใช้แค่สเปรย์น้ำให้เขาดูดกินแค่นั้นเพราะว่าตัวเต็มวัยเขามีอายุแค่7 วันก็อันนี้เป็นตัวโรงเรือนเลี้ยงหนอน BSF ของเราครับผมอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เรามีโรงพ่อแม่พันธุ์เพื่อผลิตไข่ส่งไปที่ซิวาเทลแต่ว่ามีช่วงนึงเนี่ยซิวาเทลก็เอาไข่เราไปเลี้ยงไม่ทันเหมือนกันนะครับก็เลยทำโรงขึ้นมาเลี้ยงเองด้วยบวกกับเราต้องการใช้หนอนเนี่ยในการจัดการฟู้ดเวสที่เกิดขึ้นในฟาร์มหรือเวสที่เกิดจากอาจจะยังเกิดจากบางส่วนภาคการผลิตไงฮะเอามาจัดการให้หมดเพื่อจัดการให้เป็นซีโร่เวสจริงๆภายในฟาร์มนี้โอเคครับขอเข้าไปดูหน่อยฮะได้ครับได้อันนี้จะมีกลิ่นบ้างเพราะว่าจะมีเรื่องของเศษอาหารอะไรที่เอานำมาใช้เลี้ยงนะครับที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของการเลี้ยงหนอนเป็นกระบะชั้นหนอนนะครับเป็นกระบะชั้นหนอนก็จะมีหลายๆชั้นนะครับซึ่งก็จะมีแตกต่างกันไปตามอายุนะครับหนอนที่นี่กินอะไรบ้างครับพี่ก็จะมีกินทั้งเศษอาหารที่เกิดจากการผสมอาหารบางทีเป็นอาหารหกหล่นตามก้นถังผสมอาหารหรือแม้กระทั่งตามลายการผลิตอาหารก็อันนี้เราก็เลี้ยงไว้แล้วก็พอโตเต็มวัยก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปเข้าโรงพ่อแม่พันธุ์เพื่อเป็นตัวบินต่อไปเพื่อผลิตไข่ออกมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไปให้เป็ดแล้วก็ไก่สัตว์ภายในฟาร์มกินนะครับที่เห็นในถาดนะฮะก็คือเป็นหนอนที่ทำงานอยู่นะครับในการย่อยเวสต่างๆนะครับผมเป็นแบบตัวแล้วนะครับแต่อันเนี้ยคือพี่อำนาจเขาทำครบวงจรมากนะครับก็คือจะมีโรงบินก็คือโรงสำหรับตัวแมลงที่มีปีกแล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่แล้วก็นำไข่เนี่ยนะครับมาเพาะแบบนี้นะครับก็จะวางไว้บนใบตองแบบนี้นะครับแล้วพอเขาออกจากไข่มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกหนอนตัวเล็กๆนะครับกระดึบออกมาอยู่รอบๆนอกแล้วที่เห็นเป็นแบบจุดขาวๆแบบนี้นะครับผมแล้วพอโตเต็มใบจากช่วงระยะนี้อีกทีหนึ่งก็จะนำไปทำงานนะครับก็คือไปลงตามกระบะเลี้ยงต่างๆแล้วก็กินเศษอาหารต่างๆนะครับพร้อมที่จะวนกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่นี่แหละฮะประโยชน์ของหนอน BSF ครับผมและนี่ก็คือ Green Day 1 วันกรีนกับพี่ก้องนะครับกับเรื่องราวของไก่และไข่ที่แทนคุณออร์แกนิกฟาร์มที่ทำให้พี่ก้องได้รู้ความหมายนะครับว่าไก่และไข่ออร์แกนิกเนี่ยมันคืออย่างนี้นี่เองแล้วก็ได้คลายข้อสงสัยนะครับว่าทำไมการผลิตอาหารออร์แกนิกถึงมีต้นทุนที่สูงกว่าอาหารในระบบอุตสาหกรรมทั่วไปและได้รู้ที่มาของวัตถุดิบต่างๆนั้นนอกจากเพื่อสุขภาพของเราเองแล้วยังช่วยสร้างความปลอดภัยให้โลกของเราอีกด้วยดังนั้นเราสามารถเลือกกินอย่างรับผิดชอบเลือกกินเพื่อรักษาโลกในวันนี้แทนที่จะไปรักษาโรคในวันข้างหน้าจริงไหมครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อำนาจและทีมงานมากๆนะครับหากใครสนใจผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Page แทนคุณออร์แกนิกฟาร์มหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ไปได้เลยนะจ๊ะและถ้าใครชอบเรื่องราวดีต่อใจดีต่อโลกแบบเนี้ยก็ฝากกดแชร์บอกต่อกดหัวใจให้กำลังใจทีมงานและก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยว่าคุณกำลังรับชมจากจังหวัดไหนหรือมีความคิดเห็นยังไงเรื่องอาหารปลอดภัยมาแนะนำกันได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องก้องกินกรีนและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวแบบรักโลกที่ไหนอีกรอติดตามกันได้เลยสวัสดีครับ